บนโซเชียลแชร์แนะนำว่าหากใครพบก้อนนูนตรงข้อมือมันคือก้อนถุงน้ำห้ามนวดเด็ดขาดแต่ให้รักษาด้วยวิธีง่ายๆคือใช้ของหนักทุบให้ยุบชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทไปสอบถามกับอาจารย์แพทย์ศัลยกรรมทางมือโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับก้อนนูนที่ข้อมือนี่คืออะไรล่ะครับก้อนที่มือที่ข้อมือเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นถุงน้ำเรียกแกลงเกลี่ยงซิสสามารถเกิดได้หลายที่ข้อมือก็ได้ที่นิ้วก็ได้ฝ่ามืออะไรเงี้ยที่เท้าก็มีได้ที่ไหล่มีได้ส่วนใหญ่มักจะอยู่ตามข้อแล้วก็ตามเส้นเอ็นพอมาเกิดที่ข้อมือก็เลยเรียกว่าเป็นคาร์ปอลแกลงเกลี่ยงซิสเกิดจากอะไรครับสาเหตุของมันเนี่ยยังไม่ชัดเจนเวลาเราผ่าตัดแล้วเราเห็นเนี่ยก็คือมันเป็นลักษณะคือมันมีรูออกมาจากตัวข้อแล้วก็เหมือนมีน้ำไขข้อเนี่ยไหลออกมาแล้วก็สะสมทำให้กลายเป็นก้อนเป็นลักษณะเป็นลูกโป่งที่มีน้ำไขข้อข้นๆอยู่ข้างในลักษณะคล้ายๆเป็นเยลลี่อยู่ข้างในใครบ้างครับที่จะเป็นก้อนถุงน้ำที่ข้อมือเป็นได้เกือบทุกคนเลยเราเจอแกลงเกลี่ยงซิสเนี่ยตั้งแต่ในเด็กอายุไม่ถึงขวบก็ยังมีจนถึงคนวัยทำงานวัยสูงอายุเนี่ยมีหมดเลยแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีอุบัติเหตุหรือว่าไม่จำเป็นต้องมีการบาดเจ็บอะไรบางคนก็ขึ้นมาได้เองบางคนก็ไปกระแทกอะไรแล้วก็ขึ้นมาสังเกตยังไงครับว่าเป็นก้อนถุงน้ำคนที่มีก้อนที่มือเนี่ยก็ดูอาการสักนิดนึงก่อนถ้าเกิดว่ามีลักษณะมีการบวมการยุบได้เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นถุงน้ำเป็นอันตรายไหมครับถ้าเราพิสูจน์ได้ว่าเป็นแกลงเกลี่ยงซิสเนี่ยไม่อันตรายก็คือสามารถเก็บไว้ได้ไม่มีการเปลี่ยนเป็นเนื้อลายสามารถจะปล่อยไว้ได้ถ้าเกิดว่าไม่รบกวนการใช้งานของเราก็คือแล้วแต่ว่าเราอยากจะเอาออกหรือเปล่าแล้วที่แชร์แนะนำให้ใช้ของหนักทุบให้ยุบนี่ทำได้จริงไหมครับไม่ได้จริงทีเดียววิธีทุบเนี่ยไม่ค่อยแนะนำเมื่อก่อนใช้เขาเรียกไบเบิลซิสหรือไบเบิลบัมก็คือมาทุบปุ๊บพอมันแตกออกก้อนมันก็หายไปซึ่งปัญหาก็คือไอ้การใช้ของที่มีน้ำหนักมาทุบเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดการบาดเจ็บทำให้เนื้อเยื่อข้างเคียงมันเจ็บเยอะและอีกอันนึงก็คือบางทีถ้าเกิดก้อนมันไม่ใช่ถุงน้ำเนี่ยทุบยังไงมันก็จะไม่ยุบอย่างแรกคือควรจะรู้ว่ามันเป็นอะไรก่อนแล้วจริงๆรักษายังไงดีครับการรักษาแกลงเกลี่ยงซิสเนี่ยอันที่1เลยต้องบอกคนไข้ก่อนว่ามันไม่เป็นเนื้อลายสามารถเก็บได้แต่ถ้าเกิดเขาต้องการเอาออกเนี่ยมันก็มีหลายวิธีมีตั้งแต่รอให้มันยุบไปเองมันมีบางส่วนที่มันยุบไปเองได้มันเหมือนเป็นลูกโป่งสามารถแตกเองได้เวลาไปกระแทกอะไรอันที่2ก็คือทำให้มันแตกเช่นกดนวดเนี่ยก็แตกไปเองมันก็จะยุบไปเองอันที่3ก็เอาเข็มเจาะดูดน้ำออกไปอีกอันนึงก็คือผ่าออกแล้วจะหายขาดเลยไหมครับถ้าเกิดเราใช้วิธีการเจาะหรือว่าทำให้มันแตกแล้วตัวถุงน้ำเนี่ยมันอยู่ข้างในเนี่ยก็มีโอกาสเกิดขึ้นใหม่ 30-50% ถ้าเกิดผ่าออกเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นใหม่น้อยกว่าเพราะว่าเราเอาทั้งถุงน้ำทั้งถุงเนี่ยออกแต่ว่าถึงผ่าออกเนี่ยก็มีโอกาสเกิดขึ้นใหม่ประมาณสัก 10% มีได้เหมือนกันแต่ว่าก็ต้องมาแลกมาด้วยการมีแผลผ่าตัดใครที่พบก้อนนูนที่ข้อมือคุณหมอแนะนำดังนี้ครับถ้ามีก้อนบนข้อมือดูสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยรู้สึกว่าก้อนมันไม่ยุบหรือว่ามันมีการโตขึ้นหรือว่ามีอาการเจ็บก็ให้มาดูที่โรงพยาบาลดูก่อนว่าแนวโน้มเป็นก้อนอะไรทางแพทย์เขาก็จะตรวจเพิ่มเติมเพื่อรักษาให้ถูกทางสรุปแล้วก้อนถุงน้ำที่ข้อมือทุบให้ยุบได้เรื่องนี้เป็นยังไงครับทุบให้ยุบได้แต่ว่าในปัจจุบันไม่แนะนำเพราะมีโอกาสทำให้เกิดการบาดเจ็บก็แนะนำให้ใช้วิธีอื่นมากกว่าเคล็ดลับบางอย่างที่แชร์ในโซเชียลดูเหมือนทำได้ง่ายแต่ก็เสี่ยงเป็นอันตรายได้ง่ายๆเช่นเดียวกันนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์อะไรในโซเชียลขอให้เช็คให้ชัวร์ก่อนแชร์สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์